สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแกะพัสดุกันนะคะ แกะก็สั่งไป2 ชิ้นเนาะเป็นร้านที่เราเคยแกะไป เป็นแบบ EMS ด้วยเลยราคา52 บาทเลยก่อนโอเคใช่ไหมก็ตอนแรกบอกว่าใส่ซองมาให้แต่เห็นได้กล่องแล้วก็งงใส่ซองมาให้สั่งของมาเริ่มเป็นร้านนี้นะคะร้านเดิมเลยเราสั่งใน Lazada ไอช้อปปิ้งตอนนี้อาจจะเห็นว่าผมเราค่อยๆปลิวไปเพราะว่าสระผมเสร็จนี่นะก็มาตัดอะไรวะมักอาจจะเสียงเบานะเพราะว่าไม่อยากรบกวนผู้ปกครองนะคะตัดแบบว่าไม่ได้ดีเชือกเลยนะโอเคเดี๋ยวก่อนแวกออกมาเพื่อก่อนตัดได้ง่ายขึ้นตอนแรกก็อยากบอกว่าจะไม่ลองตัดนะแต่ว่าไม่ได้ไม่มีความสามารถพอที่จะไม่ตัดเพราะว่าเดี๋ยวความอดทนเราจะไม่มีนะคะความอดทนเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่แท็กแบบแน่นหนามากขอเดาว่าต้องมีของแถมเพราะว่าสั่งไปครั้งนี้แล้วก็มีของแถมโอเคตัดนานมากตัดไงดีวะแป๊บนึงเนี่ยตัดแต่ข้างๆเสร็จนะแต่ยังแต่ไม่ตัดข้างหน้าไม่ให้ใจคนดูว่ามันมีอะไรข้างในสั่งไป2 ชิ้นเพราะว่าแล้วก็แต่ละชิ้นก็เหมือนกันด้วยเพราะว่าเพื่อนสั่งฝากเราซื้อแล้วก็ถือโอกาสซื้อเลยจะได้ไม่ต้องไปแย่งเพื่อนบีบทุกครั้งเวลาเพื่อนสั่งอะไรแล้วเรายังไม่มีเราก็จะแอบบีบนิดนึงเราเป็นคนดีไงอย่าว่าอะไรเราเลยโอเคโอ้หมออย่างดีอ่ะแล้วมันก็คืออะไรเนี่ยอุ้ยดูของแถมฉันอุ้ยขนมกระดาษไม่เคยกินตัวนี้เลยนะเนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ขนมกระดาษอันนี้หมดเลยที่บ้านเนี่ยซื้อจากเซเว่นไงให้หมดเลยมีกินแล้วซองละ2 อันนี้ห่อมาอย่างดีเพราะว่าเขาอาจจะแม่อย่าบังจะดูสั่งขาไก่อีริไป2 ชิ้นทำไป2 ชิ้นเนาะอุ้ยเราได้เชื่อว่าชิ้นจะใหญ่กว่านี้นะมาแกะจากแพ็กเกจเลยเนาะแพ็กเกจแกะออกจากถุงที่เขาห่อมันแน่นดีกว่าคือไม่ต้องกลัวว่าตัดจะโดนของเพราะว่าเขาแพ็คแบบมาให้ดีมากก็โอ้ยเหมือนกันนะแกะแบบไม่ได้ดีคนแพ็คให้เราขอโทษเพื่อนฝากเอาซื้อเลยนะเพื่อนฝากเราซื้อนี่นะแกะเสร็จแล้วเขาบอกว่ามีตำหนิมาจากโรงงานเนาะอุ้ยตำหนิก็เจอพอดีเลยปะแกะปุ๊บเจอปั๊บก็กำลังดู I can see you เพราะว่าเราออกรายการนะชื่อ after ปลอมตัวอะไรไม่รู้เลยเป็นคนที่นักพอนะคะไล่กับเพลงเวตายแล้วนี่ไม่เคยเจอเลยทำไมไม่เจอก่อนเราไม่ได้สิอุ้ยเราเช่นนี้เราไม่มีตำหนิว่าแต่เพื่อนขอโทษทีจะแกะโอเคมาแกะแพ็กเกจดูแอบเพื่อดูว่าตำหนิอันไหนของใครมีมากสุดเพื่อดูเลยขอโทษนะคะอันสวยคือแพ็กเกจก็โอนแพ็กเกจไม่ค่อยสวยนะคะจะให้พูดอ่ะอุ้ยเนื้อแบบนิ่มมากอันนั้นน่าจะเป็นของเราแล้วแหละเพราะว่าโอ้ยไม่ออกมาละอุ้ยเนื้อแบบไม่เคยจับจริงๆเนื้อเบามากเขาให้อันที่สโลว์ที่สุดมาให้เราเหรอเนี่ยตายแล้วตำหนิก็มีตรงนี้นะคะคือที่เห็นชัดๆเลยอุ้ยอันนี้ไม่เหมือนขาไก่เหมือนหอยสังมากกว่าอันนี้ไม่ต้องมีแค่ที่เดียวหรอก็เปลี่ยนอย่างดีอ่ะเพราะอันนั้นมันไม่มีสโลว์มากอ่ะอันนี้ของเราดีกว่าเนาะไม่รู้ว่าถ้าเห็นแพ็กเกจมันก็ไม่ใช่จะบอกว่าไม่สโลว์เอาหยิบไปเข้าไปรู้สึกถึงในเนื้อในคือของอีรินะคะ
ก็มีของตัวเองแล้วเย่ราคาก็ถูกด้วย300 บาทเองถ้าซื้อตามร้านทั่วไปนะก็แบบความจริงราคาถ้าเกิดไม่รวมค่าส่งนะราคาแค่280ค่าส่งแค่20 บาทแบบ EMS ด้วยนะดีปะล่ะดีหวังว่าเพื่อนของเราจะไม่ดูในคลิปนี้จะไม่ดูคลิปนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนมันดูก็จะโดนด่านะคะตอนนี้เราไม่ได้เปิดทีวีข้างในห้องเราดูเราเปิดทีวีข้างนอกดูเช่นกันไม่เปลืองค่าไฟโอเคของนะเรามาดูของตัวเราเองดีกว่านะมีตัวนี้ไหมไม่รู้สินะไม่อยากจะแกะแกะดีไหมไม่อยากแกะแต่อยากรู้มันจะมีตรงไหนมันมีตำหนิแล้วโอเคเลือกตัวนี้นะคะโอเคก็เลือกแค่นี้แหละสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย